สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องพบกับผมครับตอนค่ำๆนี่แหละออกมาหาใส่เบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้นี่ครับสภาพไม้ไม่กี่ใส่น้ำห่วยเด้อพี่น้องฉลองเบ็ดใหม่ครับเล้าแล้วเมื่อคืนน้องก็ยักแล้วก็ออกมาเลยเบิ่งว่าสิพ่อมีป่าว่าสิใส่น้ำห่วยนี่พี่น้องเพราะน้ำไหหน้านี่น้ำแห้งแล้วตอนนี้คิดว่าป่ามันก็สิลงห่วยแล้วลองมึงครับเหยื่อมื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อที่ซ่อนทางเก่าครับผมจังได๋ฝากพี่น้องติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะเข้าครับเอาละครับมาแล้วตัวแรกของการยามครับนี่ครับโอ้ปลาช่อนครับปลาช่อนห่วยโอ้ไซส์สวยๆเลยครับนี่ครับใส่ปนนะพี่น้องขออนุญาตเก็บครับเอาละพี่น้องมาอีกแล้วแต้มนึงครับคอครับยั่วไหมลูกไปไหมคือว่าโชว์นั่นแหละโอ้ยเอาขึ้นมาจะเล่นมันติดนี่ครับนี่โอ้ยใหญ่กว่าไซส์ที่แล้วครับครับผมขออนุญาตเก็บครับเอาละครับพี่น้องหลังจากใส่เสร็จกระยามกับได้ปลาคอ2 ตัวครับใส่สวยๆเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมายามครับว่าจะเป็นยังไงรุ่นนั้นครับหลังแรกหลังแรกนี่โตแล้วพี่น้องโอ้โหปลาช่อนครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วใส่สวยๆเลยครับอึ๊บนี่ครับมาแล้วครับผมนี่ครับเก็บครับผมเอาละพี่น้อง2 หลังติดเลยครับนี่ครับโอ้โหไซส์เดียวกันเลยครับสวยๆเลยนี่ครับผมครับผมขออนุญาตเก็บครับเกือบรุดแล้วนะตังกี้ซ้อนลมอีกขึ้นมาลูกขึ้นมานี่ชุบเรียบร้อยครับเอาละพี่น้องหลังนี้มีอาการครับนี่ครับเอาตะคอยไงอีกแล้วพี่น้องโอ้ยจะหลุดเด้อจะหลุดเด้อนี่ครับผมโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องไม่ได้ตื่นเต้นสิมาโดนแล้วโอ้โหครับสวยๆเอาครับผมขออนุญาตเก็บครับเอาละพี่น้องกบครับผมนี่ครับพบกินหัวครับโอ้ยบักเทานี่ครับบักเทาไงครับโอเคครับผมขออนุญาตเก็บครับไม่สิรุดครับโอ้พี่น้องมึงโตกบด้วยบักเทาครับพูดนะมันครับเอาละพี่น้องหมูกูซูแล้วครับมาอีกแล้ว1 แต้มครับโอ้ยขาวโจโลนี่ครับตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วครับโอเคครับผมขออนุญาตจัดการครับเอาละครับหลังจากรอบแรกยามเบ็ดนั่งเศร้าเมื่อได้แป๊บหนึ่งเรามายามกันรอบครับก่อนกลับบ้านว่าที่ยามได้2 รอบแล้วครับมือนี้โอ้ยหลังแรกอะหนิมซิ่งคือยังลุงเนียดละว่านี่บ่ครับผมไปครับลองติดตามกันเมืองว่าสีพ่อมีแต้มมาในรอบที่2น้ำห่วยครับหากินน้ำห่วยมาเนี่ยทางถือว่ายางไงครับบ่หกคือห่วยทั้งผมเงียบครับเงียบกิ๊บครับผมทางในหลังในมีอาการมีโตมีแต้มเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเดี๋ยวผมไปใส่นะครับติดตามครับผมเอาละพี่น้องไม่แล้วครับหลังนี้ครับที่เดิมเลยครับขาวโจโลชุบใส่เดิมโอ้ใส่น้อยเลยนี่โอเคครับผมขออนุญาตเก็บนะครับมันครับสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆวันนี้กับพาพี่น้องมากูเบ็ดคือเก่าครับหลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวานเนี่ยให้ออกมายามมาขึ้นรอบหนึ่งได้ครับเพราะได้โตอยู่ได้ปลาคอ6 ตัวกับกบตัวหนึ่งครับตอนนี้มาล้อลุ่นติดตามครับว่าสิพ่อมีโตมีแต้มอยู่ไม้นี้ต้องมาซ้ำครับเพราะเอาตัวไม้สวยอยู่ครับครับผมแดงได้ถึงหม่องใส่เบ็ดเดียวที่ทายพี่น้องเบิ่งติดตามครับรอชมครับนี่ครับสัมภาษณ์ไม้ตอนเช้าบรรยากาศดีครับบ้านเนาะ
ไปกับโอ้ยหลังนี้กันหล่อนเพิ่ขึ้นครับมันขึ้นกันหล่อนนะครับผมเดี๋ยวจังไหนทางไหนมีตัวมีแต่งสีไทยเบิ้งครับสภาพไม้สวยจริงๆครับน่าจะมีปรากฏสีล้อมาตกปรากฏเบิ้งขึ้นมืออยู่ครับนี่ครับริมห้วยครับผมแล้วครับพี่น้องมาแล้วแต้มแรกมาแล้วนี่ครับโอ้ยปลาดุกห้วยไส้สวยเลยครับนี่โอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนครับเอาละพี่น้องแนมไปเห็นเบ็ดโยบอยู่ครับนี่แหละครับมาแล้วโยบเห็นไหมเนี่ยมาแล้วเอาขึ้นมาแล้วนี่ครับผมปลาช่อนครับเก็บครับเอาละพี่น้องหลังนี่ไปแปลกๆครับอยากรู้เนาะแปลงสันเนาะปลาดุกเลยครับพี่น้องเห็นแล้วแต่คือพันธุ์นั่งพี่นี่ครับอุ้ยนี่เอาครับผมเก็บครับเอาครับผมเรียบร้อยครับกับการกู้เบ็ดยามเบ็ดเศร้านี่ได้ปลาอยู่3 ตัวครับครับเบ็ดหายหลังหนึ่งพี่น้องโอ้ยมันน่าจะคิดได้ไงดีปลาดึงเสียแหละครับเยอะไปโทษยังเถอะคือสิว่าได้กล้าเลาะแล้วครับแถวนี้เป็นยังเพราะว่าสิอยู่ไกลปลาซ่าครับ นี่ครับมืดปลายเนี่ยนี่คือปลาซ่าตะกี้เขาจะกับเผาไม่หนีแหละครับพอแบบกล่องฟ้อนนะสมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปมันก็สิมีเมนมียังไงมันดูดีขึ้นเนาะเอาครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเดี๋ยวไม้นี้ต้องมีซ้ำแน่นอนครับผมว่ามันพอมีโตอยู่ขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผมนี่ครับบรรยากาศเศร้าๆกับไม้สวยๆเดี๋ยวไม้นี่สีล้อมาตกปรากฏเบิ้งได้พี่น้องน่าจะมีปรากฏอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ